มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ค้างงานไว้ที่โซ่6แล้วก็จบงานลักษณะนี้แล้วนะคะ แถวต่อไปเราก็จะเริ่มถักแบบนี้ หรือดอกใหม่จะผุดขึ้นระหว่างตรงนี้นะคะ ดอกตรงนี้ก็จะเริ่มปิดนั่นเอง เราจะขึ้นงานด้วยโซ่3 F 2หลักแล้วก็เริ่มทำฐานดอกด้วยโซ่7 1 2 3 F ลงไปในนี้1ครั้งหรือใน T เนี่ยเห็นไหมคะหลักที่3ปักลงไปในจุดจบแถวของแถวที่แล้วเนี่ยงานเราก็จะไม่ลื่นละทีนี้แถวใหม่ของเราก็จะขึ้นตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้ก็เริ่มทำฐานดอกด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ถัก F ลงบน F ตัวสุดท้ายของแถวที่แล้ว1ครั้งลงไปในโซ่อีก2หลักงานมันก็จะเริ่มปิดลายนี้แล้วนะคะนี่ลายนี้เราถักโซ่6 1 2 3 4 5 6แถวนี้เราก็จะถัก x 5หลักลงบน x แถวที่แล้วทุกหลักเลยนะคะ3 4 5โซ่6 1 2 3 4 5 6ลงในโซ่2หลักหลักที่3ลงบน F ตัวแรกของฝั่งนี้แล้วก็ฐานดอกใหม่1 2 3 4 5 6 7โซ่7นี่จะมีแค่ไอ้ตรงนี้แหละค่ะตรงเริ่มฐานดอกแล้วก็แถวตรงกว้างสุดเนี่ยนอกนั้นก็โซ่6หมดเลยค่ะปรับเอานะถ้าเพื่อนๆไหมเส้นเล็กคิดว่ามันตึงเกินก็ปรับได้ค่ะปรับเป็นโซ่7โซ่8ก็ว่าไปเนาะอันนี้โซ่3 4 5 6โซ่6แล้วก็ x ลงบน x ทุกหลักจนครบทั้ง5หลักนี้นะคะถักวนไปแบบนี้จนจบแถวเราถักวนรอบจนสุดแถวทีนี้แถวนี้มันเป็นโซ่6ใช่ไหมคะแต่เราจะจบงานด้วยโซ่5 1 2 3 4 5เสร็จแล้วพันเข็มปักลงบนโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นดึงขึ้นมาสั้นๆนะคะมี3ห่วงดึงผ่านหมดเลย3เส้นนี้ให้เพื่อนๆสังเกตแถวนี้มันจะมี x ในนี้ลงซ้ำกัน2ครั้งนะคะเห็นไหมคะช่วงลายแรกมันจะเป็น1 3 5 3แล้วก็1แถวนี้มันจะเป็น1 3 5 5ต่อไปก็จะเป็น3แล้วก็1นะคะมันจะมีแถวนี้เพิ่มขึ้นมาตั้งแต่แถวนี้ต่อไปทำเหมือนดอกนี้นะคะเราจะขึ้นงานเหมือนแถวที่แล้วเริ่มปิดดอกนี้แล้วนะ1 2 3เริ่มงานด้วยโซ่3 F ลงไป1ครั้งแล้วก็ F ตัวที่3ลงบนโซ่แถวที่แล้วเริ่มงานแบบนี้ค่ะโซ่6 x ลงไปในโซ่7โซ่6แล้วก็มาปิดดอกนี้ F ลงไปในหลักสุดท้าย F ลงไปในโซ่อีก2ครั้งโซ่6แล้วก็ให้ x ลงไปในนี้3หลักนะคะเว้น1หลักปักลงหลักที่2แล้วก็หลักถัดไปแล้วก็หลักถัดไปเห็นไหมคะมันจะมี3หลักในนี้นะขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่6แล้วก็ F ลงไปในโซ่2หลักหลักที่3ก็ปักลงบน F ตัวแรกของแถวที่แล้วตรงนี้ก็โซ่6แล้ว x 1ครั้งลงในนี้เริ่มถักดอกใหม่แล้วค่ะนี่นะคะถักแบบเดิมนี่วนรอบซ้ำๆจนจบแถวเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งตรงจุดจบแถวอย่าลืมว่าตรงนี้เหลือ 3x นะคะถักไปค่ะเราถักจนสุดแถวก็จบงานเหมือนแถวที่แล้วค่ะโซ่5พันเข็มปักลงบนโซ่3ตรงจุดเริ่มต้น
ดึงผ่านดึงขึ้นมาสั้นๆนะคะตรงนี้อันนี้ขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่3 F ลงไปที่เดิมแล้วก็ปักลงบนโซ่ของแถวที่แล้วเป็น F 3หลักเลื่อนเข็มขึ้นมาเดี๋ยวเราจะถักให้ดูอีก1ลายหรือปิดตรงหัวตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะสาธิตตอนที่ว่าปิดฝั่งนู้นให้ดูหรือปิดดอกนี้ให้ดูค่ะตรงนี้ก็โซ่6 1 2 3 4 5 6 x ครั้งที่1เหน็บลงฝั่งนี้ครั้งที่2ลงบน x แถวที่แล้วครั้งที่3ลงซอกตรงนี้แถวที่2จะมี x 3หลัก1 2 3 4 5 6เดินโซ่6หมดนะคะอันนี้เริ่มบานออกเห็นไหมคะอันนี้ก็จะเริ่มปิดเราก็ต้องเลื่อนเข็มมาเว้นไอ้2ตัวนี้ปักลงตัวที่3ลงไปในโซ่อีก2ครั้งเราจะถักดอกนี้ให้ดูนะคะเดี๋ยวหลังจากนั้นคงทำเป็นแล้วเนาะในนี้ก็โซ่6เหลือ x ลงตรงกลางนะคะเว้นซ้ายขวา x ลงตรงกลางอันนี้จะเหลือ x 1ตัว1 2 3 4 5 6ขึ้นฝั่งนี้ f 2หลักลงในโซ่หลักที่3ลงหลักแรกของแถวที่แล้วแล้วก็โซ่6 x 3หลัก1 2 3ทีนี้ก็เดินโซ่6แล้วก็สลับมาทำ x 1หลักตรงนี้ถ้าดอกใหม่เป็น x 3หลักดอกที่กำลังจะปิดก็จะเหลือ x 1ตัวนะคะจำง่ายๆเลยถักวนรอบจนจบแถวเราถักจนมาสุดแถวก็จบงานเหมือนเดิมนะคะด้วยโซ่5พันเข็มแล้วก็ปักเข้าไปในโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นดึงขึ้นมามี3ห่วงดึงผ่านหมดเลยจบแถวนี้ค่ะในแถวต่อไปก็ขึ้นเหมือนเดิมด้วยโซ่3แทน F หลักที่1 F ลงไปที่เดิมอีก1ครั้งแล้วก็ F อีก1ครั้งลงบนโซ่ของแถวที่แล้วก็จะได้ F 3หลักนะคะแถวนี้เราจะถักโซ่6เหมือนเดิมแล้วก็ให้ x ลงไปในนี้5ตัวที่1เหน็บไว้ฝั่งนี้ตัวที่2บน x แถวที่แล้วตัวที่3ถัดไปตัวที่4ลง x ตัวสุดท้ายตัวที่5เหน็บไว้ฝั่งนี้นะคะแล้วก็ถักโซ่6เหมือนเดิม f ลงหลักสุดท้าย f หลักที่2ที่3ลงในโซ่แล้วเราจะเริ่มปิดหัวดอกนี้นะคะก็คือโซ่3แล้วก็มา F 2ครั้งลงในโซ่ฝั่งนี้เลยหลักที่3ปักลงบน F ตัวแรกนี่นะคะดอกนี้ก็จะเริ่มปิดหัวละต่อไปเราก็ถักโซ่6แล้วก็มา x 5หลักนะคะเหมือนดอกนี้เลยถักแบบนี้วนรอบจนจบแถวเราถักวนรอบจนสุดแถวเราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่3แล้วก็ปักเข็มไปตรงโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นดึงผ่านค่ะวางงานให้ดูนะเราได้2ช่วงดอกแล้วนะคะ1 2นี่คือช่วงดอกที่3รอยต่อของเราเริ่มจากจุดนี้นะคะขวาซ้ายขวาทีนี้เราจะซิกแซกขึ้นทางซ้ายหรือปิดดอกที่3นั่นเองค่ะขึ้นแถวต่อไปด้วยโซ่3แทน F หลักที่1เหมือนช่วงนี้เลยนะคะเสร็จแล้วมือจับไว้บวกโซ่7 1 2 3 4 5 6 7เป็นโซ่10นะคะเสร็จแล้วจำได้ไหมเราเริ่ม copy แบบนี้ค่ะก็คือปักทุกหลักของ x เลยนะคะปักซ้ำลงไปค่ะ1 2 3 4 5ในแถวนี้เราจะได้ x 5หลักซ้ำกันนะคะตัวมาร์กเราก็เลื่อนขึ้นมาเพราะเราเริ่มจุดนี้เดี๋ยวเรามาปิดงานตรงโซ่3นะคะด้วย F อีก3ตัวแบบนี้ค่ะเพราะมันจะเริ่มปิดหัวของลายที่3นะโซ่7แถวนี้โซ่7ค่ะเพราะว่า
มันกว้างนะคะ ช่วงนี้เราข้าม2หลักปักลงหลักที่3แล้วลงในโซ่อีก2หลักด้วย F ปักลงบนหลักแรกของฝั่งนี้อีก1หลักเป็น F 4หลักอยู่บนหัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ถัก Copy เหมือนเดิมด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ปักซ้ำ X ลงทุกหลักเป็นจำนวน5หลักค่ะถักไปจนจบแถวเราถักงานจนมาสุดแถว F ลงในนี้2หลักหลักสุดท้ายก็นับ1 2 3ปักเข็มเข้าไปในหลักที่3แล้วดึงผ่านจบแถวค่ะตรงนี้ก็จะเหลือโซ่7นะเหมือนลักษณะแถวนี้เลยต่อไปเราจะเริ่มสโลปปิดหัวของดอกนี้นะคะเราจะขึ้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ F ลงไปในโซ่อีก2หลักเดินโซ่6ปัก X เว้น1หลักปักลงหลักที่2แล้วก็หลักถัดไปอีก2ครั้งหลักถัดไปแล้วก็ครั้งที่3ลงหลักถัดไปในแถวนี้จะได้ X 3ตัวอยู่ในนี้นะคะโซ่6แล้วก็เริ่มปิดฝั่งนี้เข้ามาด้วย F 2หลักลงในโซ่หลักที่3ลง F ตัวแรกของแถวที่แล้วทีนี้ขึ้นลายต่อไปตรงนี้นะคะด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7นี่ค่ะก็ถักวนไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปที่เราสอนนะคะลายมันจะซ้ำๆไปเรื่อยๆนี่ค่ะในนี้ก็โซ่6แล้วก็ X เหลือ3หลักนะคะเว้น1หลักปักลงหลักถัดไป3ครั้งนี่ค่ะถักเวียนรอบจนจบแถวพอมาจบแถวเราก็จบลักษณะนี้นะคะก็คือถัก F 3หลักนะคะแล้วก็ขั้นด้วยโซ่7คือลายช่วงลายที่4มันจะขึ้นตรงนี้ค่ะสับหว่างนั่นเองเราได้1 2 3ช่วงลายที่4จะอยู่ช่วงนี้ให้เพื่อนๆถักช่วงลายที่4จบถึงประมาณนี้ค่ะประมาณที่ว่าปิดหัวด้วยโซ่3นะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงช่วงลายที่4นี่นะคะเราถักงานได้4ช่วงดอกเต็มให้นับแบบนี้ค่ะ1 2 3 4เห็นไหมคะหรือจะนับช่วงจุดรอยเชื่อมของแต่ละแถวเห็นไหมคะมันจะซิกแซกแบบนี้1 2 3 4นี่ค่ะเราจะจบไว้ที่โซ่3แล้วซีดึงผ่านตรงจุดเริ่มต้นเราจะค้างงานไว้แบบนี้ก่อนนะคะเพื่อที่เราจะนำไปรีดก่อนที่เราจะเชื่อมตัวนั่นเองค่ะเพื่อที่ว่างานตรงนี้มันจะได้ถูกรีดโดยทั่วถึงกันค่ะแต่ก่อนอื่นเราจะมาถักเก็บริมคอก่อนนะคะเวลานั้นเราจะได้รีดทีเดียวจบไปเลยเราจะใช้ส้นไหมอีกฝั่งหรือเพื่อนๆจะใช้ไหมม้วนใหม่สีเดิมนี่ก็ได้นะคะเราจะปักเข็มเข้าไปตรงห่วงแรกเราจะถักด้านหลังจากซ้ายไปขวาแล้วพลิกงานกลับขวาไปซ้ายนะคะห่วงแรกที่เราขึ้นงานตรงนี้นะคะตรงรอบคอเนี่ยดึงไหมขึ้นมาหรือใครกลัวหลุดก็มัดเป็นเงื่อนตายได้แต่เราจะเหลือไว้ประมาณนิ้วหนึ่งแล้วเราจะถักโซ่4พับหางไหมกลับไปกลับมานะคะ2 3 4เราจะถักโซ่4แบบนี้โซ่3แทน F แล้วก็บวกด้วยโซ่1นะคะเป็นโซ่4แล้วให้เราพันเข็มหรือ F ค่ะปักลงที่เดิมหรือห่วงเดิมปลด2ปลด2หางไหมที่เหลือก็เก็บขึ้นมาด้วยนะคะเราจะได้ลักษณะเหมือน V ค่ะต่อไปก็พันเข็มแล้วก็ปักลงในห่วงถัดไปเลยเราจะถัก V ลงในทุกช่องนะคะ F โซ่1แล้วก็ F ลงที่เดิมนี่คือ V ค่ะพันเข็มแล้วก็ไปช่องถัดไปเลยมันจะเป็นช่องของใครของมันอยู่นะนี่ไหมที่เหลือเราก็เก็บมาให้สุดไปเลยเนี่ยแค่นี้งานเราก็ไม่หลุดแล้วค่ะเดี๋ยวอีก1ครั้งพันเข็มลงช่องถัดไป F โซ่1 F ลงที่เดิมนี่คือ V นะคะ F ช่องถัดไปเลยไม่มีโซ่ขั้นระหว่างกันนะคะมีแค่ในนี้ก็คือ
ถักโซ่หนึ่งแล้วเอฟลงที่เดิมให้เราถักแบบนี้วนรอบจนถึงฝั่งนี้เลยค่ะเราได้ถัก V ลงในทุกช่องจนมาถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะทีนี้เราจะพลิกงานกลับเสร็จแล้วเราจะถัก V ลงใน V ทุกช่องจนถึง V ตัวแรกที่เราถักงานฝั่งนี้นะคะหางไหมตัวนี้ก็เก็บมาด้วยมันจะได้ไม่เกะกะค่ะก่อนอื่นเราจะเลื่อนเข็มเข้าไปใน V ตัวแรกดึงผ่านค่ะเราจะเลื่อนเข็มเข้ามาตรงกลางนะเราจะถักโซ่3แทน F แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งตรงนี้จะเป็นโซ่4นะคะเสร็จแล้วก็ถัก F ลงในช่องเดิมนี่ค่ะเราจะถัก V ลงใน V ช่องถัดไปก็พันเข็มเลยค่ะแล้วก็ปักลงในช่องถัดไปเลยนี่นะคะ V ลงใน V F โซ่หนึ่ง F ลงที่เดิมพันเข็มลงในช่องถัดไปเลยนี่ค่ะเราจะถัก V ลงใน V วนรอบคอเลยนะคะจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตรง V ตัวแรกค่ะเราถักมาจนถึง V ตัวสุดท้ายแล้วก็ V ลงไปใน V เลยเสร็จแล้วเราก็พลิกงานค่ะทีนี้เรากลับมาด้านถูกแล้วนะคะเราก็จะถักเหมือนเมื่อกี้ก็คือถัก V ลงใน V นะคะเลื่อนเข็มเข้ามาในช่องดึงผ่านขึ้นต้นด้วยโซ่4โซ่3แทน F ขั้นด้วยโซ่1เป็นโซ่4นะคะแล้วก็ F ลงที่เดิมเป็น V ตัวแรกนี่นะคะเราก็จะถักย้อนกลับไปฝั่งนู้นจนสุดแถวเลยเราถักแถวที่3จนมาสุดแถวเสร็จแล้วเราจะพลิกงานกลับแถวที่4นะคะเลื่อนเข็มเข้ามาตรงกลางเหมือนเดิมแล้วก็ดึงผ่านในแถวที่4นี้เราจะขึ้นงานด้วยโซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็ให้พันเข็ม1ครั้งปักลงใน V ตัวถัดไปค่ะขั้นด้วยโซ่2แล้วก็พันเข็มหรือ F นะคะลงใน V ตัวถัดไปในแถวนี้แถวที่4เราจะถักลักษณะนี้นะคะก็คือ F ขั้นด้วยโซ่2ลงใน V ทุกหลักเลยให้ได้ลักษณะนี้ค่ะถักเวียนไปจนสุดแถวฝั่งนี้เราถักยาวมาจนถึง V ตัวสุดท้ายจบแถวค่ะต่อไปให้เราพลิกงานในแถวนี้แถวที่5จะเป็นแถวสุดท้ายสำหรับคอเสื้อนะคะให้เราถักโซ่1แล้วให้เรา x ลงไปในช่องนี้ครั้งที่1 x ครั้งที่2ลงที่เดิมใน x ตัวที่2เราจะถักโซ่3แล้วก็แทงผ่าน2เส้นดึงผ่านค่ะเราจะปักงานแบบนี้แล้วก็ x อีก1ตัวลงในช่องเดิมใน1ช่องจะมี x 3ตัวตัวที่2จะทำตุ่มด้วยโซ่3ช่องถัดไปค่ะ x ตัวที่1 x ตัวที่2ใน x ตัวที่2อย่าลืมทำตุ่มด้วยโซ่3ทำตุ่มของเราก็แทงผ่านเฉียงๆแล้วก็ดึงค่ะใน1ช่องจะได้3หลักอีก1ครั้งค่ะ x ตัวที่1 x ตัวที่2 1 2 3แทงผ่าน2เส้นนี้แล้วก็ดึงผ่านนะคะเห็นไหมคะเราใช้วิธีดึงผ่านเราจะไม่ทำ x ลงไปใน x นะคะเสร็จแล้วก็ปิดด้วย x 1ตัว1 2 1 2 3ตัวที่2ถักโซ่3ดึงผ่านแล้วก็ x อีก1ครั้งลงไปนี่ค่ะถักแบบนี้ไปจนจบแถวฝั่งนี้ค่ะนี่นะคะเราได้ถักวนรอบจนสุดแถวเราก็มาจบตรงช่องสุดท้ายต่อไปจุดตรงนี้ช่องนี้กับช่องนี้นะคะเราจะถักพลิกกลับไปกลับมาด้วย x ไว้ถักตรงสาบเสื้อด้านหลังเพื่อติดกระดุมตรงนี้นะคะฝั่งนี้เราจะใช้ทำการติดกระดุมจบ x แล้วใช่ไหมเราก็ x ลงไปในนี้3ครั้ง1 2 3แล้วก็ช่องถัดมา x อีก3ครั้ง1 2 3เราจะใช้ช่องบนกับช่องที่2นะคะสำหรับการถักฐานรองกระดุมค่ะโซ่1แล้วก็พลิกงาน
แล้วก็ถัก x ลงไปใน x ตัวแรก2 3 4 5 6เราได้ x 6 หลักโซ่1หมุนงานแล้วก็ถักย้อนกลับมาฝั่งนี้ค่ะ1 2 3 4 5 6เราจะถักอีกสัก2 แถวนะคะโซ่1 2 3 4 5 6โซ่1หมุนงานแถวสุดท้ายมันจะตกลงมาตรงทางด้านล่างพอดีนะคะเราก็ถัก x ทุกหลักเลยทั้งหมด6 หลักนี่นะคะฐานรองกระดุมเราจะได้ลักษณะนี้กระดุมที่เราเก็บสะสมไว้เราก็เลือกมาที่เหมาะสมกับชิ้นงานของเรากะว่าฐานรองตรงนี้มันพอดีกับกระดุมของเราลักษณะนี้นะคะอันนี้กระดุมของเราไม่สวยเนาะเดี๋ยวเรามาถักใหม่ก็ได้ค่ะแต่สำหรับใครมีกระดุมสวยๆสำเร็จก็สามารถใช้ได้เลยนะคะต่อไปเราจะถัก x ลงด้านล่างก่อนอื่นโซ่1แล้วให้ถัก x ลงมานะคะจนถึงสุดตรงนี้ค่ะนี่นะคะเราถัก x ย้อนลงมาช่องที่เราทำถัก v ตรงนี้ค่ะแต่ละช่องนี่ตรงริมนี่เห็นไหมคะเราจะถัก x ลงไปช่องละ3 ตัวนี่ค่ะ x 3 ครั้งช่องต่อไปก็ x 3 ครั้งลงไปช่องที่3 x 3 ครั้งช่องที่ว่าเราขึ้นงานตัวเสื้อที่เป็นเหมือนเม็ดข้าวโพดตรงนี้นะคะเห็นไหมมันจะมีช่องเล็กๆก็ x ลงไปในนี้อีก3 ครั้งนี่ค่ะเราได้ทั้งหมด4 ช่องแต่ละช่องจะมี x 3 ตัวต่อไป2 ช่องที่เหลือมันกว้างเราจะปัก x ลงไปช่องละ5 หลัก1 2 3 4 5เห็นไหมคะมันยาวเราก็ใส่5 ตัวมันสั้นเราก็ใส่3ช่องสุดท้ายก็5 ตัวลงไป1 2 3 4 5ทีนี้สุดแถวเราจะวนมาถักฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ทำยังไงฝั่งนี้ก็ทำอย่างนั้นแต่ก่อนอื่นตรงนี้มันจะมี f 3 หลักเราถักลงไปเลย x 1 หลัก2 หลักสับว่างแบบนี้นะคะเราถักแค่2 หลักพอเสร็จแล้วช่องแรกเราก็ถัก5 หลักลงไปเหมือนกันทั้ง2 ข้าง3 4 5ช่องถัดไปก็5 หลัก1 2 3 4 5ต่อไปนะคะช่องที่เหลือเราก็จะถัก x 3 หลักลงในทุกช่องฝั่งนี้นะคะเราถัก x จนมาสุดแถวในฝั่งนี้เราจะถักเป็นห่วงเพื่อที่จะมาคล้องเอากระดุมฝั่งนี้นั่นเองค่ะก่อนอื่นเราจะถักห่วงจำนวนโซ่ให้มันพอดีกับกระดุมของเราเรากะว่าประมาณ20 โซ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ปลดเข็มนับย้อนลงมา1 2 3ปักเข็มเข้าไปตรง x ตัวที่3ตรงนี้นะคะดึงผ่านถักโซ่1ก่อนเพื่อล็อกงานไว้เราจะลองนะคะนี่ขั้นตอนนี้เราจะลองคล้องกระดุมนี่นะคะลองดูมันก็พอดีเลยนี่
โซ่ตรงนี้เพื่อนๆก็ปรับตามขนาดกระดุมเลยนะคะ10 โซ่15 โซ่ก็แล้วแต่ตามขนาดกระดุมของเพื่อนๆเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะถัก x ลงไปในนี้20 หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เราก็ได้ถัก x จำนวน 20 หลักวนรอบห่วงโซ่ เสร็จแล้วเราก็เอามาซีดึงผ่านปักลงในจุดนี้นะคะ หรือใน x ฝั่งนี้ แล้วก็ดึงผ่านล็อก1 ครั้งตัดไหมซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะตามซอกโซ่งานของเราเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูงานกันนี่นะคะช่วงสาบเสื้อของเราตรงด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะให้ได้ลักษณะนี้นะแล้วก็ถ้าใครมีกระดุมสำเร็จก็ไปเย็บติดนี่ค่ะเย็บติดตรงสาบที่เราถักไว้นะแล้วก็เกี่ยวคล้องกระดุมไว้แบบนี้ค่ะลักษณะงานก็จะได้แบบนี้นะแต่ถ้าใครไม่มีกระดุมหรือกระดุมไม่สวยเรามาถักกันเลยค่ะก่อนอื่นเราจะพันไหมเข้าไปที่ด้ามเข็มของเรานี่นะคะสัก30 รอบแล้วค่อยๆเลื่อนออกมานะคะนี่ประมาณนี้ปักเข็มเข้าไปตรงจุดกึ่งกลางแล้วก็ไปดึงไหมตัวนี้มาล็อก1 ครั้งเสร็จแล้วเราจะถัก x วนรอบนี่ค่ะเราไม่นับนะกะว่ามันพอดีแค่นั้นเองค่ะกระดุมตัวนี้เราเคยสอนลงที่ว่าทำเสื้อคอตาข่ายลายดอกมะลิซ้อนไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่อันนี้สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นี่ค่ะเราไม่นับเลยกะว่ามันลงให้ได้ไม่มีช่องว่างนะคะถักวนเป็นก้นหอยเลยนะคะนี่นะคะครบรอบมันก็เลื่อนดูเห็นไหมเนี่ยถ้าตรงไหนมันว่างหรือมันไม่เสมอกันเราก็เน้นตรงนั้นค่ะเนี่ยเน้นตรงนั้นก็คือช่วงนี้นั่นเองนี่แล้วก็มาตรงนี้เห็นไหมคะมันยังเห็นเป็นไหมอยู่นี่ค่ะไม่ต้องนับเลยเราก็ถักไปวนรอบนะคะแล้วก็ให้ขนาดมันพอดีกับห่วงที่เราถักไว้ด้วยนะนี่ค่ะถักทำมือเบาๆไม่ต้องดึงมากนะคะประมาณ2 รอบแรกไม่ต้องดึงมากเนี่ยถักมือสบายๆค่ะดึงขึ้นมาให้เสมอกันก่อนแล้วค่อย x ดึงขึ้นมาให้เสมอกันแล้วก็ x เนี่ยค่ะมันจะถักง่ายๆนี่นะนี่ดึงขึ้นมาก่อนแล้วก็ x ดึงขึ้นมาแล้วก็ x นี่ถักวนรอบเป็นก้นหอยเลยค่ะแล้วก็คอยเช็คด้านนี้อันนี้มันไม่สวยนี่เราใช้เข็มดึงเข้ามาได้มันเป็นถั่วงอกเนาะนี่ค่อยๆถักค่ะเราจะถักรอบที่3นี่ดึงขึ้นมาตึงๆก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ถักแบบนี้นี่ถักให้มันแน่นแล้วนะคะรอบ
ที่เรากะว่าเราพอแล้วนะรอบสุดท้ายนี่กะให้มันแน่นๆแบบนี้นี่มันก็จะเริ่มหุบเข้ามาแล้วนะนี่งานเราก็จะเริ่มถักยากแล้วทีนี้ดึงเข็มขึ้นมาดึงไหมตึงๆแล้วทีนี้งานก็จะเริ่มหุบเรากะว่าเราพอใจเสร็จแล้วเราก็ซีดึงผ่านนี่ค่ะล็อกงานไว้ทีนี้เราจะถักกลีบดอกไม้เล็กๆรอบเลยนะคะเราจะถักโซ่3หมุนงานค่ะแล้วก็ปักลงกะว่าประมาณหลักเว้นหลักก็ได้ค่ะโซ่3จะได้เป็นห่วงเล็กๆแบบนี้นะแล้วก็หลักเว้นหลักนี่ปัก X ลงไป2กลีบแล้วนะหาเกี่ยวไว้ค่ะนี่1 2 3สกิดให้มันได้สัก2 เส้นนะคะเพื่อความแข็งแรงสุดท้ายเราก็มาเกี่ยวกันใกล้ๆที่เราขึ้นงานนี้ก็ได้ค่ะนี่กะว่ามันอยู่เนาะ1 2 3 4 5เราได้ทั้งหมด6ห่วงนะคะทีนี้เราจะเริ่มทำกลีบดอกไม้ปักเข็มลงไปในห่วงแรกดึงผ่านเราจะถักโซ่2เสร็จแล้วเราจะถัก F ลงไปในห่วงเดิม1 2 3 4เราจะถัก4 ครั้งนะคะแล้วก็โซ่2แล้วก็ปักเข็มลงที่เดิมดึงผ่านเราจะถักกลีบสั้นๆขึ้นมาแบบนี้นะคะห่วงถัดไปดึงเข็มผ่านโซ่2 F ขึ้นมาดึงสั้นๆค่ะจะได้กลีบสั้นๆป้อมๆไม่ต้องการกลีบยาวนะ F 4 หลักลงไปแล้วก็จบกลีบด้วยโซ่2ปักลงไปที่เดิมดึงผ่านแบบนี้ค่ะอีก1 ครั้งกลีบถัดไปดึงผ่านโซ่2 F 4 หลัก1 2 3 4จบด้วยโซ่2 4ดึงผ่านกับห่วงเดิมถักแบบนี้วนรอบจนครบทุกกลีบเราถักครบทุกกลีบเสร็จแล้วเราก็ไปเหน็บไว้กับจุดที่เราขึ้นงานของกลีบแรกดึงผ่านนี่นะคะล็อก1 ครั้งแล้วก็ดึงไหมขึ้นยาวๆเลยนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะไปเย็บติดกับไอ้ตรงนี้ตรงสากที่เราถักงานไว้นี่อีก1 อุปกรณ์ที่เราลืมบอกนะคะก็คือเข็มเอาไว้เย็บติดค่ะนี่เราจบตรงนี้แล้วใช่ไหมเราก็ล็อกไหมเหน็บไว้ให้มันล็อกงานไว้ค่ะเนี่ยงานเราจะได้ไม่หลุดไม่จำเป็นต้องสวยมากมายนะคะเนี่ยเหน็บไว้กลับไปกลับมาเราก็เช็คงานดูด้วยนี่นะคะเย็บมาถึงจุดกึ่งกลางตรงนี้กะว่ามันอยู่ดีแล้วเราก็ไปเย็บติดกับไอ้ตรงสาบกระดุมตรงนี้นะคะนี่แทงลงไปเย็บให้สวยงามเดี๋ยวเรามาดูงานค่ะเราได้ถักติดดอกไม้ไว้ตรงกระสาบกระดุมที่เราถักไว้นะคะนี่เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ล็อกไว้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปรีดค่ะนี่รีดด้วยไฟอ่อนๆรีดลงนะคะอย่ารีดถูไปลักษณะแบบนี้นะให้รีดแบบนี้ด้วยไฟอ่อนๆงานเราจะได้ถูกรีด
ทั่วถึงกันนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปเชื่อมตัวในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้เพื่อความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกินเราขอจบไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไป เราจะทำการเชื่อมตัวนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ